สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening นะครับผมเป็น Hide the Series EP 4นะครับโดยเราจะเล่นไม่มีองค์กรนะครับซึ่งเราเล่นไปแล้วใน EP 3นะครับปุ่มจะอยู่บนขวานะครับผมติดไว้ให้บนขวาโดย EP 4เนี่ยเราจะเล่นไม่มีองค์กรเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตัวนางเอกของเรานะครับจะเปลี่ยนจากฮิเดะเนาะตัวเอกของเรื่องจะเปลี่ยนจากฮิเดะเป็นริเซนะครับผมเป็นตัวละครใหม่นะครับที่เพิ่งเข้านะครับผมนี่ก็คือคามิชิโร่ริเซคริสมัสนะครับผมโดยตัวละครมันเนี่ยเป็นแท็กสมดุลนะครับดาเมจได้ซับเพื่อนได้นะครับผมครบจบในตัวเดียวเลยนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นคีย์หลักของทีมไม่มีองค์กรในตอนนี้เลยนะครับผมโดยเริ่มกันที่อุปกรณ์พิเศษนะครับลูกบอลนะครับสรุปง่ายๆคือยิ่งเพื่อนเราทั้งทีมยิ่งทีมไม่มีองค์กรเลือดเยอะเท่าไหร่ยิ่งตีแรงขึ้นเท่านั้นยิ่งเลือดน้อยลงเท่าไหร่ยิ่งลดดาเมจที่ได้รับลดลงและเพิ่มการต้านคีย์เพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะครับผมยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงยิ่งเลือดน้อยยิ่งอึดประมาณนี้คร่าวๆส่วนการกดการ์ดนะครับจะเป็นการตีเดี่ยวนะครับ515%นะครับโดยมีความสามารถหนามหิมะนะครับหนามหิมะขั้นยอดเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนเพนเลทสูงสุดของตัวเองนะครับ80%นะครับไปเพิ่มค่าสัมประสิทธิ์ตรงนี้นะครับอย่าง515ใช่ไหมสมมติถ้าเรามีเพนเลท101นะครับ80ของ101ก็คือ80เนาะเอา80เนี่ยมาเพิ่มตรงนี้เป็น595นะครับผมและถ้าสร้างดาเมจกับตัวที่มีโล่เนี่ยจะทำให้ตัวเป้าหมายเนี่ยสูญเสีย HP นะครับตามปริมาณดาเมจที่สร้างแก่โล่200%นะครับเพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยควรเป็นตัวเปิดตัวที่1เนาะแล้วก็ตามด้วยเพื่อนนะครับเพื่อที่จะทำดาเมจได้ดีที่สุดสำหรับตัวมันเองนะครับผมศูนย์ดาวนะครับศูนย์ดาวเนี่ยจะเป็นความสามารถของการอัพการ์ดนะครับซึ่งการอัพการ์ดเนี่ยมี2แบบนะครับแบบที่1คือถ้าตัวฝ่ายเราไม่มีองค์กรใช้สกิลนะครับใช้สกิลเนาะจะอัพการ์ดใบถัดไปที่อยู่ใบถัดไปทั้งหมดนะครับที่อยู่ในช่องสล็อตใช้สกิลในเทิร์นนั้นๆนะครับอย่างเช่นเราใช้ฮิเดะรีเซนะครับฮิเดะใช้การ์ดปุ๊บรีเซจะอัพเป็น2ดาวนะครับและพอรีเซ2ดาวอัพการ์ดปุ๊บไอรีเซใบต่อไปเนี่ยจะอัพเป็น3ดาวนึกออกไหมครับเพราะว่าฮิเดะใช้การ์ดใบที่3ก็จะได้อัพการ์ดเหมือนกันใบที่2ใช้การ์ดใบที่3ก็จะได้อัพการ์ดเพราะฉะนั้นถ้าอยากรีบประสิทธิภาพตัวดาเมจเนาะให้ไปกดการ์ดใบที่3นะครับแต่ถ้าตัวดาเมจของเราเนี่ยมี2ดาวนะครับก็สามารถใช้ตั้งแต่ใบที่2ได้เลยนะครับเพราะว่าพอฮิเดะใช้การ์ดปุ๊บใบที่2เนี่ยจะเป็น3ดาวนะครับแล้วใบที่3ก็ยังจะเป็น3ดาวอยู่นะครับประมาณนี้ส่วนอีกทางนึงในการอัพเลเวลสกิลก็คือถ้าเทิร์นก่อนหน้าตัวละครที่ใช้สกิลนะครับตัวละครที่ใช้ Active Skill เนี่ยเป็นตัวละครไม่มีองค์กรทั้งหมดนะครับจะทำให้ตัวฮิเดะและตัวที่พลังโจมตีสูงสุดเนี่ยอัพการ์ดได้นะครับผมนี่0ดาวก็คือเกี่ยวกับการอัพการ์ดต่อไป1ดาวเป็นเกี่ยวกับพลังอวยพรนะครับซึ่งถ้าตัวละครฝ่ายเราที่เป็นฝ่ายไม่มีองค์กรเนี่ยใช้ Active Skill หรือโดนดาเมจจาก Active Skill ของฝ่ายศัตรูจะทำตัวเองได้รับอวยพร1ชั้นนะครับซึ่งสูงสุดได้5อันนะครับแล้วจะสร้างดาเมจเนี่ยเท่ากับ280%นะครับถ้าครบ5อันเนาะจะสร้างดาเมจ280%ใส่ศัตรูที่เลือดน้อยที่สุดทันทีนะครับแล้วก็ลบอวยพรทิ้งหลังจากนั้นเนี่ยจะทำให้เพื่อนเราเนี่ยฝ่ายเราเนี่ยรวมถึงตัวฮิเซเองด้วยเนี่ยได้รับค่าความสามารถเพิ่มขึ้น1เทิร์นนะครับซึ่งอวยพรเนี่ยจะสร้างดาเมจและมีอัตราบล็อกเพิ่มขึ้น 4% ถ้า5อันก็คือ 20% นะครับผมสร้างดาเมจเพิ่มขึ้น 20% อัตราบล็อก 20% นะครับส่วนความสามารถเพิ่มขึ้นเนี่ยคือเพิ่ม all stat 4% นะครับและหลังจากที่ตัวละครที่มีความสามารถเพิ่มขึ้นเนี่ยโจมตีนะครับหลังลงมือเนี่ยก็จะเพิ่ม HP รีเลือดตาม HP สูงสุด 8% นะครับผมส่วนถ้าเป็นเอฟเฟกต์3ดาวนะครับทุกๆ1ตัวของฝ่ายไม่มีองค์กรของเราเนี่ยจะทำให้เพิ่มเบสสแตท 5% เจาะเกาะ 5% ก็คือ 20% นะครับผมตัวเองจะได้รับอวยพรทุกๆ1อันนะครับตัวเองถ้าพูดเข้าไปถ้าตัวเองได้รับอวยพรทุกๆ1อันนะครับความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันจะเพิ่มของฝ่ายเราเนี่ยเพิ่มขึ้น 5% นะครับสูงสุดก็คือ30ก็คือ6ครั้งเนาะคือถ้ามันครบ5ครั้งมันรีปุ๊บแล้วครั้งที่6ได้เนี่ยก็สแต็กก็จะเต็มนะครับแล้วก็ถ้าตัวลิเซตายนะครับจะทำให้ฝ่ายเราเนี่ยเพิ่มความสามารถเพิ่มขึ้น5เทิร์นเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันเยอะมากนะครับซึ่งความสามารถเพิ่มขึ้นก็เหมือนเดิมนะครับก็คือเพิ่มออกสแตท 4% แล้วก็ฮิลเลือด 8% นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นเอฟเฟกต์4ดาวนะครับหลังจากที่ตัวเองปลดปล่อยพลังตัวลิเซปลดปล่อยพลังเนี่ยจะมอบ
เอฟเฟกต์เพิ่มเพลเลตนะครับ 12% นะทำให้ตัวลิเซเนี่ยกดการ์ดได้แรงขึ้นมากๆนะเพราะมันเอา 3% ที่ได้เพิ่มมาเนี่ยไปใส่ตัวกันกดการ์ดนะครับผมซึ่งดาวตอนนี้ที่เรารีวิวเนาะเป็น 3S แล้วนะครับโดยถ้าถามว่าพี่ครับถ้าผมจะเล่นไม่มีองค์กรแบบเต็มตัวเนี่ยเราควรทำ 3S ไหมส่วนตัวมองว่าควรนะครับเพราะว่ามันจะมี3บัฟด้วยกันนะครับที่บัฟให้เพื่อนนะครับผม1คือตัวละครไม่มีองค์กรฝ่ายเราเนี่ยทำดาเมจแอคทีฟสกิลเพิ่มขึ้น 6% นะครับ2ตัวละครไม่มีองค์กรฝ่ายเราคีดาเมจเพิ่มขึ้นนะครับ3อันนี้ดีนะครับก็คือสามารถเอาไปยืนหลังได้ชั่วคราวนะครับสำรองก็มีผลใน PVP ตัวละครที่ไม่มีองค์กรฝ่ายเราเนี่ยเพิ่ม Max HP สูงสุด 8% นะครับมี3บัฟเนาะที่บัฟให้เพื่อนได้นะครับนอกนั้นจะเป็นบัฟให้ตัวเองนะครับประมาณนี้ถ้าถามว่าตัวมันเล่นประมาณไหนก็เดี๋ยวจะไปสาธิตให้ดูเนาะขอบเขตก็เลเวล 9 นะครับเซลก็เป็นออฟลองเป็นโจมตีทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ศักยภาพนะครับก็เป็นแฮปปี้มิลนะครับที่ไม่มีของต่อสู้เลยนะครับไม่มีที่เป็นศักยภาพสายโจมตีนะครับเป็นสายแบบซัพพอร์ตเพื่อนนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยดาเมจไม่ได้จัดเท่าอุตะเนาะแต่ว่าในเรื่องของการซับเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นดาเมจลองได้เพราะฉะนั้นเราจะใส่เป็นลุง9 เม็ดนะครับผมส่วนแท็กติกนะครับเราจะใส่เป็นแท็กติกอย่างนี้เลยนะครับปกติไม่มีอะไรมากเราไม่ได้ย้ายแท็กติกแดงอันอื่นมาใส่เพิ่มใส่แค่แท็กติกประจำแท็กนะครับผมแค่นั้นเลยนะส่วนทีมนะครับเราก็จะใช้เป็นทีมนี้นะครับเป็นทีมที่ค่อนข้างง่ายเรียบง่ายเลยเพราะว่าแทนชูแสงนะครับแค่นั้นเลยแทนชูแสงแล้วก็ใช้เป็นกระแทกของแฝดนะเพราะกระแทกของแฝดเนี่ยมันมีบัฟไม่มีองค์กรเนาะเราเล่นฟูมันไม่มีองค์กรเราสามารถใช้ได้แล้วนะครับเล่นกันเลยวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับก็คือทีเด็กกดการ์ดทีเด็กกดการ์ดไปที่2แล้วไปที่3เนี่ยให้ใช้เป็นอุตาแสงหรือจะใช้เป็นลิเซก็ได้หรือจะเป็นอุตาเหมือนเดิมก็ได้นะครับเรามาดูลิเซกันดีกว่าเนี่ยเราจะใช้ไปที่เป็น2ดาวก่อนนะเพราะมันดาวเป็น3ดาวนะครับพอลิเซ3ดาวใช้การเป็นลิเซที่เป็น2ดาวก็จะเป็น3ดาวประมาณนี้เนาะวิธีการเล่นคร่าวๆง่ายๆเลยจะสังเกตว่าดาเมจที่ได้มันแรงมากขนาดไม่ใช่ DPS แท้นะครับใช้คำว่าไม่ใช่ DPS แท้เพราะว่าตัวมันเป็นสายสมดุลเนาะถ้าเป็น DPS แท้เป็นสายระเบิดพลังแท้เนี่ยแล้วดาเมจมันจะแรงกว่านี้มากๆนะครับสังเกตว่าตอนเราเลือดเยอะเนี่ยเราจะค่อนข้างบางนะครับผมทีมเราจะบางมากนะครับแต่ถ้าเราโดนตอดไปเรื่อยๆเนี่ยทีมเราจะอึดขึ้นเรื่อยๆนะครับ手応えないなสังเกตว่าอุตะมันสะท้อนแรงมากเคาน์เตอร์แรงมากนะครับเพราะว่าการยิงแล้วก็ยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงนะครับแล้วพอแรงปุ๊บเราดูดเลือดกลับมาเต็มหลอดได้ไหมมันก็จะยังคงแรงนะครับประมาณนี้เลยวิธีการเล่นไม่มีอะไรมากครับการมาของลิเซเนี่ยมันทำให้ตัวละครไม่มีองค์กรเนี่ยมันลดช่องว่างของการที่ไม่มีตัวตีหมู่ไปได้นะครับเพราะว่าการที่อุตะนะครับสามารถใช้การ์ดระดับหลายดาวได้2 หรือ 3 ดาวได้เนี่ยมันสามารถสั่งตายตัวละครได้เลยเราจะให้ดูโอเคเราใช้ลิเซไปก่อนเพราะว่ามันมีการมาดูอุตะทั้ง3กันนะครับมันจะสามารถฆ่าได้2 ตัว匂い変わってるねตัวผมเสร็จแล้ว匂い変わってるねเห็นไหมครับมันสั่งตายได้นะครับ1 ตัวต่อหมัดเลยนะครับถ้าไม่มีแคปเลือดบอกเลยว่าล่วงนะครับแต่ข้อเสียของเศษและต่างกันเลยคือไม่มีการดับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงนะครับถ้าเราดับทั้งคู่นะครับจะไม่สามารถกดได้เลยอาจจะต้องไปรอฮูกแสง3Sเนาะถ้าจะไม่ผิดเนี่ยฮูกแสงน่าจะมีการดับนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวฮูกแสงแทน
ก็จะเป็นอุตะอุแสงนะครับผมได้ขออภัยครับฮิเดะนี่อุแสงนะครับผมเราเจอตัวที่มีแคปเลือดแล้วเรามาดูกันว่าที่มีแคปเลือดเจอกับแก๊งพ่อหนุ่มกระโดดต่อยนะครับ 匂い変わってるね นะครับ 手応え บอก な เลย い ว่า な มันแรงมากครับแคปเลือด 匂い แกต่อยแล้ว 変わってるね匂い変わってるね อีกปันหนึ่งลงที่ใครหวยลงที่ใคร 匂い変わってるね เห็นไหมครับแรงนะครับเดิมมันแรงอยู่แล้วนะครับแล้วมีการตีเบิ้ลจากที่เดิมก็แรงขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็มีการอัพการ์ดอัพสกิลจากพิเศษแล้วก็อัพจากพิเศษอีกนะครับจากเพราะเลือดเยอะมันแรงมากครับคือแบบคุณจะได้ตัวดำ 手応えないな มันแทบจะการันตีสั่งตายครับการสั่งตายได้เลยครับใช้คำ 手 นี้ 応 เลย えないな ส่วนคู่ตอนนี้เราจะค่อนข้างบางนะครับ แต่ว่าเรามีฮิเดะคอยซัพพอร์ตคู่นี้เพราะว่าคู่ในการโจมตีเยอะที่สุดนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือการเล่นไม่มีองค์กรเนี่ยมันจะทำให้ฮิเดะได้ประสิทธิภาพได้ดีที่สุดเนาะเพราะว่าการเล่นแท็กอื่นเนี่ยโอกาสที่ฮิเดะจะใช้ตายเกิดเนี่ยมันน้อยนะครับ เพราะว่าทีมอื่นเนี่ยเขาเรียกว่ามันค่อนข้างที่จะหนาแล้วนะครับค่อนข้างที่จะแน่นแล้วทีเนี้ยส่วนมากเนี่ยฮิเดะมันก็จะไปพร้อมเพื่อนนะครับแต่ถ้าคุณเล่นไม่มีองค์กรเนี่ยส่วนใหญ่ตัวคู่แสงนะครับไม่ก็ลิเซเนี่ยจะไปก่อนนะครับซึ่งถ้าลิเซไปก่อนนี่คือเพื่อนก็จะได้บัฟออกสแตทใช่ไหมแต่ถ้าคู่แสงไปก่อนเนี่ยฮิเดะก็จะสามารถใช้ชีวิตจากความสามารถชุบชีวิตได้อย่างที่การเราจะลองใช้คู่ดูนะครับเพราะว่าตาแตกเขาโดนนะครับเนาะเขาจะเลี่ยงการใช้ตัวที่มีถ้าถามว่าปริมาณการกดในการเปิดเนี่ยควรเปิดแบบไหนนะครับคือถ้าเป็นสายฟรีนะครับสายฟรีถึงขั้นเติมน้อยเนี่ยควรเปิด0 ดาวนะครับควรเปิด0 ดาวหรือถ้าใครอยากจะเปิดมามีบอสกระต่ายไม่อยากยืมเพื่อนหรือแบบไม่มีใครให้ยืมอย่างเงี้ยก็เปิด3 ดาวได้นะครับเพราะว่ามันจะมีคอนเทนต์บางคอนเทนต์ที่ต้องใช้ตัวที่องค์กรก็สามารถใช้ตัวรีเฟซ3 ดาวลงได้นะครับเพราะว่ามันก็เปิดแพสซีฟเกือบครบแล้วเนาะเหลือแค่แพสซีฟเปิดซึ่งมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับสำหรับแพสซีฟเปิดดูว่าถ้าเราเจอเมน TCG จะยืนได้ไหมครับยาคูเขาเป็นเมน TCG นะครับぶし切りです痛い手応えないな手応えないなやる手応えないなนะครับยิ่งเลือดน้อยยิ่งเลือดลดน้อยนะครับบอกเลยว่าสยองปลิ้วครับเพราะว่าอูตะพร้อมต่อยนะครับนี่คือแพสซีฟเนาะไอการแอคทีฟผม匂い変わってるねเรียบร้อยครับ2 ล้าน 6ครับเต็ม匂い変わってるね3 ล้าน 2ครับ匂い変わってるね終わるわけにはいかないんだ4ครับ 匂い ยิ่ง 変 เราใช้กับอุ わ ตะ って เนี่ย るねพิเศษง่ายนะเพราะว่าอุตะมันตีเบิ้ลอยู่แล้วนะครับ楽しいよนะครับผมง่ายไหมเล่นง่ายไหมโดนต่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครใส่งบน้อยนะครับ3 ดาวได้0 ดาวก็ได้3 ดาวก็ได้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะเก็บสะสมนะครับ6 ดาวย่อมได้ครับหรือใครที่จะเล่นไม่มีองค์กรนะครับอยากเล่นจะไม่มีองค์กรเป็นทีม2หรือทีม3นะครับก็สามารถทำ6 ดาวได้
แต่ถ้าใครลังเลว่าเอ้ยถ้าผมมีอวยไม่มีองค์กรเลยนะอวยไม่มีองค์กรผมมีอุตะแสงมีน้องปู้พร้อมเล่นแล้วมีฮิเดะแล้วทำลิเดะ3ได้ดีไหมได้ครับ 匂い สำหรับผม 変わ มอง って ว่า るね ถ้าอยู่กับทีม 手応え ไม่ ない มี な องค์กรนะครับคนที่เป็นเมนไม่มีองค์กร 匂い変わ ตัว って มัน るね คะแนนคือ5 เต็ม 5แน่นอนครับเขาขัดคำว่าโกง 匂い สำหรับ 変わってるね ครับแต่ถ้าเป็นคะแนนในเมตาปัจจุบันที่ไม่ใช่ทีมไม่มีองค์กรนะครับก็ให้อยู่ในระดับเก่งก็คือประมาณ4 ถึง 4.5 อาจจะให้ 4.5 นะครับ 4.5 ครับแต่ถ้าใครปั้นเป็นทีมหลักนะครับว่าใครปั้นเป็นทีมหลัก ถ้าใครปั้นเป็นทีมหลักเนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่ไม่ใช่ทีมหลักนะทีมรองไปถ้าทีมรองคือ 4.75 แต่ถ้าทีมหลักเนี่ยผมให้5เลยนะครับถ้าคุณแบบจะยอมเสียทรัพยากรที่คุณลงทุนไปแล้วเนี่ยมาลงไม่มีองค์กรเนี่ยมันก็จะเจ็บหน่อยนะครับแต่ว่าผมมองว่าในอนาคตเนี่ยตัวไม่มีองค์กรที่จะเก่งแน่นอนจะเก่งแน่ๆเพราะว่าตัวลำพังความสามารถของแต่ละตัวเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับทั้ง4 ตัวเลยนะครับตัวมันเดี่ยวๆเนี่ยเก่งอยู่แล้วนะครับแต่แค่ว่ามันไม่มีที่ให้มันเล่นเนาะก่อนหน้านี้ตอนนี้มันครบทีมแล้วขาดแค่ตัวหลังตัวยืนหลังซึ่งถ้าตัวยืนหลังมาเป็น 手応えない ไม่มี な องค์กรแบบเจาะจงคล้ายๆนากิอย่างเงี้ยมันก็จะดีกว่าอาริมะเนาะเพราะว่ามาทีหลังอาริมะ CP เยอะกว่าแน่นอนแล้วถ้าบัฟเฉพาะสายเนี่ยมันจะบัฟได้ดีกว่าการบัฟเหมารวมอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยไม่มีองค์กรได้พังงานแน่นอนลองให้น้องปูไปที่3ดูบ้างนะครับ 匂い変わってるね手応えないな匂い変わってるね หัวโยก 手応 และ え การที่ ないな โนโลหัวโยกนี่มีข้อดีเนาะเพราะว่ามันจะไม่สามารถใช้บัตรวิเชอร์ใส่ได้นะครับうるせえな手応えないなうるせえな ซึ่งนี่ถึงมากเลยนะครับ 手応えないな มีการลดดาเมจจากเดี๋ยวดูกันครับว่าการที่ลิเซตายเนี่ย 手応えない การได้ な รับของสแตทเนี่ยมันแรงแค่ไหนนะครับแรงมาอาริมาปา2 มานะครับมาตีกันเราใช้อุตะโดนลุกดาวเราใช้นะ 匂い変わってるね ครับ 手応え ข な นาด い มัน な ยังแรงขนาดนี้ 匂い変わってるねザ・エンド手応えないな เคาน์เตอร์อุตะนี่แรงมากนะครับเวลาเล่นเจอนี่ต้องระวังนะครับเคาน์เตอร์อุตะไม่สามารถตีมัวได้นะครับ 匂い変わってるね ประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆคนก็น่าจะเห็นกันแล้ววิธีการเล่นคร่าวๆถ้าเทียบกันเนี่ยวอร์มันเนี่ยดีกว่าตัวของชูนะครับเยอะเลยเพราะชูเป็นตัวเก่าแล้วนะครับผมซึ่งถ้าให้ผมให้คะแนนนะครับก็4 สำหรับคนที่สายฟรีเติมน้อยนะครับสายฟรีเติมน้อยผมให้4ถ้าคุณอยากจะเก็บคอลเลกชัน6 ดาวเฉยๆนะครับเพราะว่าโมเดลมันสวยแอนิเมชันมันดีนะครับก็ให้ 4.5 เลยความสวยของโมเดลความลื่นไหลของแอนิเมชันนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่หลังจาก1 ปีมาเราสังเกตว่าตัวที่หลังจาก1 ปีมันแอนิเมชันกับโมเดลค่อนข้างสวยนะครับ
ก็ให้ 4.5 เลยนะครับผมส่วนใครที่จะเล่นไม่มีองค์กรนะครับแต่ว่างบไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามีงบในการเปลี่ยนสายอยู่นะครับก็ให้ 4.75 เลยนะครับแต่ถ้าคุณงบเยอะอย่างมิลเลียมหรืออย่างเงี้ยที่สามารถแบบทำ 3S ได้นะครับคือถ้าปั้น 3S แล้วเนี่ยบัฟฟูเนี่ยผมให้ 5 เต็ม 5สำหรับไม่มีองค์กรเลยนะครับประมาณนี้ในตอนนี้เนาะเอาไปเลยคะแนนเต็มนะครับสุดยอดก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ EP 4นะครับโดย EP 5เนี่ยจะเป็น EP สุดท้ายของ Hide The Series นะครับก็คือจะเป็นอันเทคูละก็ไว้เจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ